ครับผมสวัสดียามมื้อเช้าครับมื้อนี้ครับพาเจ้าลำเพลินครับออกมาฝึกอีกครับผมพี่น้องนะครับแถวข้างหลังนี่ครับนี่เบิ่งจิหมาเนาะหมานครับเจ้าลำเพลินหยุดไปโดนครับผมกลับบ้านสงกรานต์เราจะมาเอ้าฟ้องขึ้นกันพี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นจิหมานให้เก่าบ่นกเคยหมานนะเอ้ากล้องขึ้นนกขึ้นบัดนี้ลุกลำเพลินไปเอาลูกเอาเลยเอาอันบ่คันครับรุ่นเอาหยุดโดนพี่น้องกลับบ้านสงกรานต์หยุดไปเลยครับ
มีแต่เขาไฟครับพี่น้องโอ้หลอกเล่นนกกันเว้ยเขาเหนียวนี่พ่อตัวมีแต่เขาไฟเขามาครับกู้เอาเขาไฟว่าสัน